เรื่องราวของอุโมงค์อินนูนากิเป็นตำนานที่เล่าขานกันมานานหลายสิบปีในเทือกเขาลึกของฟุกุโอกะณประเทศญี่ปุ่นบ้างว่าเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของคนท้องถิ่นที่ไม่อยากให้นักเดินทางบุกรุกพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แต่บ้างก็ยืนยันว่าเคยสัมผัสกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติด้วยตัวเองการครั้งหนึ่งสถานที่แห่งนี้เคยมีหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ภายในหุบเขาอันเงียบสงบชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่ายพึ่งพิงธรรมชาติและดำเนินตามวิถีเก่าแก่ที่บรรพบุรุษสั่งสอนมาในหมู่บ้านมีครอบครัวหนึ่งพวกเขามีลูกสาวที่งดงามราวกับเทพธิดาและดวงตาของเธอเป็นประกายดุจดวงดาวในคืนเดือนมืดเธอชื่อมายุผู้เปรียบเสมือนแสงสว่างของหมู่บ้านทว่าความสุขมักมาพร้อมกับความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามาวันหนึ่งมีชายแปลกหน้าเดินทางมาถึงหมู่บ้านเขาเป็นคนต่างถิ่นที่มาพร้อมกับความคิดที่แตกต่างและหวังจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้านให้ทันสมัยขึ้นแน่นอนว่ามายุและชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเพราะเชื่อว่านี่คือการทำลายความเชื่อมโยงกับธรรมชาติและจะนำพาภัยพิบัติมาสู่หมู่บ้านแต่ชายคนนั้นไม่สนใจเขาได้จ้างคนงานจากภายนอกเข้ามาและเริ่มต้นสร้างอุโมงค์โดยไม่ได้รับความยินยอมจากชาวบ้านนี่คืออุโมงค์อินนูนากิที่ถูกสาปแช่งขณะที่การก่อสร้างดำเนินไปเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นคนงานบางคนล้มป่วยอย่างกระทันหันบางคนพบเจอเงาดำปริศนาในอุโมงค์และบางคนได้ยินเสียงกระซิบจากความมืดมิดที่ชวนให้ขนหัวลุกชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของบรรพบุรุษที่ถูกรบกวนกำลังแสดงความไม่พอใจในคืนหนึ่งขณะที่ชาวบ้านกำลังหลับไหลอย่างสงบอุโมงค์อินนูนากิได้ถล่มลงมาอย่างไม่คาดฝันเสียงกึกก้องสะท้อนไปทั่วหุบเขาและกลืนกินทั้งคนงานและชายแปลกหน้าผู้นั้นไปในความมืดมิดแม้จะมีการพยายามกู้ภัยแต่ก็ไม่พบร่างของพวกเขาเลยอุโมงค์แห่งนั้นจึงกลายเป็นหลุมศพที่ไม่มีใครแตะต้องได้นับแต่นั้นมายุก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกไปเธอเริ่มปลีกตัวออกจากผู้คนใช้เวลาอยู่ใกล้กับซากอุโมงค์และพูดคุยกับสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นชาวบ้านค่อยๆหวาดกลัวเธอเพราะเชื่อว่าเธอถูกวิญญาณชั่วร้ายครอบงำและสุดท้ายเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยใกล้กับซากอุโมงค์ที่ถล่มลงมาในปัจจุบันอุโมงค์อินนูนากิยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในความมืดมิดรายล้อมด้วยป่าทึบและบรรยากาศอันน่าขนลุกบ้างเล่าว่าเคยเห็นเงาของมายุปรากฏกายใกล้กับอุโมงค์ในคืนเดือนมืดจะมีเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังแว่วมาตามสายลมและบางครั้งก็มีผู้ที่เข้าไปในบริเวณนั้นแล้วหายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีใครสามารถอธิบายเหตุการณ์เหล่านี้ได้นอกจากความเชื่อที่ว่าวิญญาณของมายุและผู้ที่ถูกอุโมงค์กลืนกินยังคงวนเวียนอยู่ในความมืดมิดและรอคอยที่จะต้อนรับผู้มาเยือนให้เข้ามาสู่โลกแห่งความหลังที่ไม่มีวันสิ้นสุด